ก็สวัสดีนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ที่จะทำอัดเสียงไปด้วย เห็นมีคนบอกว่าพี่จะไม่พูดหน่อยเหรอเอาอัดเสียงให้แล้วนะครับ อันนี้มาทริปแรกครับทริปแรกของ Royal Enfield สายเหนือนะครับ Royal Enfield Twin สายเหนือก็จะมี500แจมมาด้วย รู้สึกจะนี่ครับมีคอนติมาคันหนึ่งนะยัดท่อ AEW มาส่วนอันนี้น่าจะท่องานไทยอันนี้นี่มาท่อตรงเลยอ๋อนี่ต่ออินเดียแล้วพี่เนาะแม่น AEW ครับอันนี้ดัสแลนด์นะครับคือเอาง่ายๆในนี้เปลี่ยนท่อเหลืออยู่2คันไม่ได้เปลี่ยนท่อเรื่องของพี่อะคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนท่อพี่ขึ้นโดยประเทศใช่ไหมเนี่ยใช่อ๋ออันนี้มาคิน่า250นะครับมาคิน่า250เหมือนมากเลยไม่ใช่นี่หว่า มีไทอัมมันได้2คันนะครับยี่ห้ออะไรก็ไปด้วยกันได้ดูอีกรอบนะครับดูอีกรอบอันนี้จะสายทัวริงเป็นพิเศษนะครับไหนข้อไฟหน้าท่านผมก็ทำแฮนด์นะครับอันนี้นี่สแตนดาร์ดอันนี้เปลี่ยนแต่ท่อนะครับอันนี้ท่อตรงมาเลยอันนี้ท่องานไทยอันนี้รถโชว์ของศูนย์เชียงใหม่นะครับผมคันนี้ก็รถทัวร์ศูนย์เชียงใหม่ครับเดี๋ยวออกทริปแล้วไปฟังเสียงกันนี่ครับคันข้างหน้านี่โทษดัสแลนด์นะครับดัสแลนด์แต่ข้างหน้าไปนั่นไทอัมเสียงใช้ได้เลยข้างหน้านี่ท่อ AEW ครับใส่ GT อยู่คันนี้เป็นรถศูนย์เชียงใหม่คันนี้คันหน้านี่ท่อตรงนะครับโอ้โหเสียงก็ล้าวลานนะครับแม่งง วิ่งงงโค้งเจอเนี่ยโค้งแคบๆอย่างนี้นะครับบางทีมัน มันมีมึนได้อะมันโค้งไม่หยุดเลยมันเร็วไม่ค่อยได้ก็ทิ้งมันต้องคอยขยับตัวตลอดก็สนุกไปอีกแบบลื่น ลืมอยู่ทั้งคู่ด้วยจอดรอไหมแห่ไหมที่เดียวกัน เอ้า ที่เดียวกันมันพี่มาจบมันเนินพอดีไงไม่แล้วทำไมมันสไลด์ไปอย่างนั้นน่ะ
ไม่พี่มันจบบนเนินพอดีแล้วเราไปเบรกฮะ หายป่ะเมื่อกี้ นิดนึงเห็นนิดนึงเดี๋ยวก็มารีวิวรถนะครับ ก็คันนี้เนี่ยแหมมาทางแจ้ซ้อนเนาะทางนี้จะเป็นทางไปแม่กำปองนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักของเชียงใหม่เนาะถนนค่อนข้างแคบและอันตรายนะครับคนไม่เคยมานี่อย่าใช้ความเร็วนะครับ เราไม่รู้เพราะว่าโค้งมองไม่เห็นเราไม่รู้จะมีอะไรโผล่มาบ้างไหนๆก็ไหนๆก็รวดรีวิวรถไปเลยแล้วกันนะ Royal Enfield 650 นะครับคนอื่นเขาก็รีวิวไปหมดแล้วแหละผมจะพูดอะไรที่เขาไม่ค่อยพูดกันบ้างแล้วกันอย่างแรกเลยเนี่ยเรื่องการเลี้ยวแล้วกันอย่างการเลี้ยวเนี่ยหลายคนนี่บ่นกันจังเลยแล้วมันสัมพันธ์กันหลายอย่างเนาะการเลี้ยวของคันนี้เนี่ยผมว่าดีมากเพราะว่าเนื้อเคยขี่ไทอัมวอนวิวมาก่อนนะครับตัวหม้อลมเนาะเคยขี่ตัวนั้นอยู่สักแป๊บหนึ่งเลยลองไปขี่ด้วยของคนอื่นด้วยตัวนั้นเนี่ยองศาคอจะค่อนข้างออกไปทางโทลิ่งมิติเยอะหน่อย20น่าจะ26-27 องศาได้ทีนี้องศาคอซึ่งยาวๆอย่างนั้นเนี่ยรถมันจะเสถียรทางตรงแต่ทางโค้งเนี่ยเราอาจต้องออกแรงงัดรถหน่อยนึงเพราะว่ารถเนี่ยเวลาเราเบรกหรือว่าจะเข้าโค้งเนี่ยยิ่งองศารถชันขึ้นมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งพลิกล้อง่ายขึ้นเท่านั้นไทอัมเนี่ยอยู่ตัวใหม่สตรีททวินเนี่ยอยู่26ไอ้นี่มา24องศาออกโรงงานนี่มันองศาคอท่อรถสปอร์ตนี่หว่าแล้วไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมมันเลี้ยวไวจังวะแต่ถามว่าอย่างเงี้ยเลี้ยวแบบทุกทับเลยเนี่ยโหมองไม่เห็นอะไรเลยเลี้ยวไวมากแต่ก็ต้องแลกมาด้วยอาการแม่ก็จะไวมากเหมือนกันขี่เร็วๆคุมรถไม่ดีเนี่ยน่ากลัวจะมีชกนะฮะเพราะว่ามันชันเหลือเกินถ้าจำไม่ผิดเนี่ย20ไทอัมตัวใหม่จะอยู่ที่2องศานะครับไทอัมตัวใหม่ที่ว่าตัวที่ว่านั่นคือทักตันนะทักตันกับสปีดทวินตัวใหม่ใช้เฟรมตัวเดียวกันองศาพอนี้24องศาจะเป็นองศาของ S1000 ก่อนปี2013มั้งโอ้โหแหมมาหักศอกก็ไม่บอกนี่ครับใครใช้ความเร็วในเส้นนี้ได้ครับเก่งนะฮะค่อยๆไปเรื่อยๆทางอย่างเงี้ยEnfieldจะชอบ
เป็นโค้งมองไม่เห็นเนี่ยครับทำความเร็วอะไรใครไปเร็วได้นี่เก่งเลยรถสปอร์ตชอบไหมทางแบบนี้ไม่ชอบเคยมารอบหนึ่งแล้ว ไม่ชอบแน่นอนหลอกเพื่อนมาเพื่อนก็ไม่ชอบมันทำความเร็วไม่ได้ครับแล้วขึ้นดอยไปมาเนี่ยเปิดเครื่องกับเกียร์ตัวเนี้ยโอเคมากเลยนี่ถือว่าดีกว่าญี่ปุ่นหลายๆคันเลยเนี่ยก็ขี่มาสักพักหนึ่งก็พอจะพิจารณ์อะไรได้เยอะแล้วเนาะยางตัวนี้เนี่ยถ้าร้อนแล้วผมว่าน้องๆพอๆกับแองเจิลตัวเก่าแหละแต่ถ้าไม่ร้อนก็ตัวใครตัวมันนะต้องขี่วอร์มยางหน่อยนึงอันนี้ก็ทานทองล้อนะครับที่เที่ยวมันมีลิงมีอะไรให้ดูแต่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินกาแฟแม่กระป๋องโอ้โหแซงเฮ้ยขอแซงหน่อยไม่ไหวไม่มีรถหน้าข้างหน้าดูแล้วมันเพราะมันเป็นทางอย่างนี้ เราเห็นข้างหน้าเราเลยกล้าไปแล้วถ้าไม่เห็นนี่ก็ไม่กล้ามาเหมือนกันนี่ครับตอบสนองดีมากที่คันเร่งสายผมพยายามแต่งรถให้เหมือนรถญี่ปุ่นเพราะว่าชอบฟีลลิ่งรถญี่ปุ่นเนาะแต่ว่าก็นั่นแหละเครื่องกับเกียร์สมูทมากเกียร์ต่อเกียร์บางทีไม่ต้องบีบคลัตช์เลยก็ได้แต่คนไม่เคยก็บีบไปหน่อยก็ดีอันตรายเนาะเดี๋ยวเครื่องเป็นไรขึ้นมาถามว่าแรงอันตรายไหมตัวนี้มันไม่แรงพอที่จะทำให้คนที่มีเขาเรียกว่าอย่างไรคนที่ขี่มาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะมันไม่แรงพอที่จะทำให้เกิดอันตรายได้ง่ายๆครับแต่ถ้าถามว่ามือใหม่ไม่เคยขี่มันก็อาจจะมีบ้างถามว่าใช้เป็นรถคันแรกไม่เคยขี่บิ๊กไบค์เลยมาออกคันนี้โอเคไหมมันก็ยังพอได้นะเพราะว่าเป็นรถที่ขี่ได้ทั้งช้าทั้งเร็วช้าก็ได้เร็วก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ขี่เร็วก็จะเหนื่อยหน่อยขี่เร็วจะไปออกGTมองไม่เห็นโค้งจริงมีคนมีอะไรด้วยก็ไปเรื่อยๆไปเอื่อยไปอันนี้ก็ร้านอาหารไหนร้านอะไรวะโครงการหลวงตีนตกนะครับก็มีให้ลงไปดูน้ำตกอะไรกันข้างล่างแต่เราจะเลยไปอีกนะครับเรียกว่าลงตัวทั้งคันเลยก็ได้มั้งจริงอยู่ว่างานประกอบกันหลายๆอย่างเนี่ยผมไม่ค่อยชอบอย่างเบรกเนี่ยเบรกมันดีนะแต่ไม่ชอบฟีลลิ่งมันเลยอ่ะอย่างน้อยเขาก็ให้พวกเบรกเป็นโป้จานเบรกหน้าเป็นโป้จานเบรกหลังก็ไฟบีเนาะตามสูตรประหยัดกันหน่อยช่วงล่างแปลกเว้ยช่วงล่างดีเว้ยดีนี่คือที่เห็นคลิปอื่นๆที่ผมไปซัดมาท่านไอ้นี่โชคเดินนะครับผมเลยว่าผมจะไม่เปลี่ยนโชคหลังแล้วด้วยซ้ำเพราะผมปรับได้รถมาเราก็ปรับน้ำหนักให้มันตามคนขี่เนาะมันมีวิธีหา riding sack ก็คือค่าน้ำหนักของคนขี่ที่เหมาะสมค่าน้ำหนักการเซ็ตโชคหลังให้เหมาะสมกับตัวคนขี่ตรงนี้ชันยิบเลยก็ถ้าเซ็ตน้ำหนักลงทุกอย่างลงตัวเนี่ยรถคนที่ขี่ดีเลยแต่ไอ้โชคหน้าเนี่ยมันปรับไม่ได้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีผมก็รอของแต่งอยู่นะโชคหน้าโชคหลังเลยโอเคแล้วถ้ามีรีบาวอีกนี่ก็สวยเลยแต่คิดว่าคงอาจจะเอาไปทำรีบาวเพิ่มเองนะตรงนี้นี่แหมแม่งชันจริงๆเว้ยแถวนี้นี่รถยนต์เละมาหลายคันแล้วอะไรวะนี่อย่างชันนะฮะคนไม่เคยมาก็จะงงกันหน่อยทีนี้
เนี่ยครับรถตู้คันหนึงมันก็เต็มเลยแล้วอะโอ้โหข้างหลังไม่เหลือเลยยังมีมาอยู่ขบวนเราแตกไปไหนหมดวะก็นี่นะครับแม่กำปองจะเนี่ยวิ่งตามเลียดเขาอย่างเงี้ยก็สวยดีอากาศถ้าไม่มีควันอย่างตอนนี้จะดีมากเลยก็ทางสวยทางโอเคครับเหมาะกับขี่เร็วไหมแหมขี่เที่ยวเถอะนี่ครับรถจะเลี้ยวง่ายสั่งไปไหนกูไปหมดเร็วๆก็จะถ้าขี่เร็วๆมากๆก็มีอาการข้างหน้างอแงนิดนึงแต่ข้างหลังเนี่ยค่อนข้างอยู่แล้วนี่ถ้าจำไม่ผิดเป็นที่ใช้ถ่ายหนังนะที่ใช้ถ่ายหนังจีนเรื่องอะไรวะก็จะLost in Thailandนะจำชื่อเรื่องไม่ได้เว้ยนะครับมันจะเป็นทางขี่เพลินคุณนุนาลดความเร็วเพราะคุณกำลังอยู่ในเขตหมู่บ้านเจออย่างนี้มันไม่ลดก็ไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้โหไหลด้วยเว้ยทรายนี่เองบอกพลังนะครับทรายหมู่บ้านนะครับก็สวยเลยแหละมองไม่เห็นเลยไม่รู้ว่าชันขนาดนี้เนี่ยครับรถมันแรงดีเรียกมาเรื่อยๆเข็ดละเมื่อกี้โดนเนินนั้นเข้าไปมองไม่เห็นอะไรตอนนี้ไม่กล้าซ่าร้านใหม่หรือเปล่าแถวนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันเรื่อยๆนะครับก็ถ้ามาแถวนี้ก็ระวังนิดนึงโอ้โหคนเทียบเลยนี่ครับจุดนี้เลยที่ดังมากครับแต่สงสัยเหลือเกินว่าเป็นคนเชียงใหม่อยู่จริงๆในกี่คน รู้สึกจะมีแต่นะคนกรุงเทพมาซื้อไว้ทำกินกันหมดเนี่ยก็จะมีร้านมีอะไรกันมีแลนด์มาร์กนะครับตรงกำแพงของบ้านลุงพุทธป้าเป็งเนี่ยวันนี้ใครมาก็จะมาถ่ายรูปหอมไก่ย่างเว้ยไปได้ไหมเนี่ยขอไปหน่อยได้ไหมแหมดูทางแล้วเนี่ยฮะโอ้โหรถกระบะยังจะไม่ไหวอ่ะเราอยู่ห่างๆอย่างห่วงดีกว่าเป็นอะไรขึ้นมากลางเนินนี่แหมไปได้เราต้องไปไม่อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวมันไหลลงมาขอไปหน่อยเราต้องเที่ยวเยอะเลยนะเนี่ยแต่ทางแถวนี้นี่ครับไม่เคยก็ดูสิรถไม่มีกำลังก็อย่าเสี่ยงเลยทางนี้เมื่อก่อนครับเคยมาเพราะปั่นจักรยานมาครับกูมาได้ยังไงวะเนี่ยครับบ้านก็สวยๆทั้งนั้นโอ้โหมีคนเดินนะมีคน
คนนี่น่าจะเป็นกลุ่มนักศึกษามาเที่ยวอะไรกันหรือเปล่าสตรออะคาเดมี่อะไรไม่รู้แล้วแต่รถกระบะจะไม่ไหวแล้ว อันนี้จักรยานจะเรียกเนินนี้ว่าเนินฟินิกส์นะครับที่เรียกเนินฟินิกส์เพราะว่าแถวนี้มันจะมีนกยูงอยู่ฮะจะมีบ้านหนึ่งเลี้ยงนกยูงไว้อยู่แล้วเจอเดินไปเดินมาเรียกนกฟินแหมถึงที่หมายแล้วกาแฟชมนกชมไม้